การอ่านใจคนหมายถึงการอ่านพลังงานรวมไปถึงการแปลสารบางอย่างที่เป็นภาษาหรือไม่ใช่ภาษาทั้งความคิดและร่างกายจะเป็นส่วนหนึ่งของเราทั้งสองอย่างส่งผลกระทบกันอยู่ตลอดเวลาร่างกายกับจิตใจเชื่อมโยงกันอยู่ตลอดเวลาครับไม่ว่าเราจะคิดอะไรในหัวนะครับมันจะส่งผลต่อร่างกายในทางใดทางหนึ่งเสมอครับ ถ้าคุณรักในการพัฒนาตัวเองครับทุกท่านโปรดกด Subscribe ให้ The Library เพื่อเป็นส่วนหนึ่งของ1 ล้านซับด้วยครับได้ไหมครับเราจะมาพูดถึงกายภาพจิตวิญญาณและการอ่านใจมนุษย์ครับทุกท่านเชื่อไหมครับว่าเราสามารถอ่านใจคนหรืออ่านพลังงานคนได้ถ้าเรารู้วิธีที่ถูกต้องและบางครั้งเราก็อาจจะทำแบบนั้นอยู่แล้วครับเราจะมาพูดถึงหนังสือเล่มนี้กันครับ The Art of Reading Minds หากคุณรู้สึกว่าการที่คุณจะเข้าใจคนอยากจะรู้ว่า intention หรือความต้องการจริงๆของเขาเป็นอย่างไรจริงๆหนังสือเล่มนี้แทบจะบอกทุกกลเม็ดเลยครับเพราะจะมีศาสตร์ของ NLP เข้ามาเกี่ยวข้องดังนั้นมันจะมีแนวความรู้หลายอย่างมากที่สามารถถูกนำไปใช้ในทางที่ผิดศีลธรรมผมเลยอยากจะให้คุณผู้ฟังสัญญากับผมก่อนครับว่าคุณจะนำบทเรียนเหล่านี้ไปใช้ในทางที่ถูกต้องหรือสร้างการเปลี่ยนแปลงในเชิงบวกให้กับผู้อื่นสัญญากับผมได้ไหมครับ แล้วเรามาเริ่มกันครับก่อนอื่นเลย Key Concept ครับทุกสรรพสิ่งมีพลังงานพลังงานที่คล้ายคลึงกันจะสร้างการเชื่อมโยงซึ่งกันและกันได้อย่างน่ามหัศจรรย์ทุกท่านเห็นด้วยกับเรื่องนี้ไหมครับและในคัมภีร์นี้เราจะมาเรียนรู้การเข้าถึงพลังงานรวมถึงการแปลสารมาเป็นเหตุและผลก็คือรู้ว่าพลังงานเหล่านี้ที่คุณรู้สึกมันมีเหตุผลอะไรได้บ้างเรามาเริ่มกันแบบนี้ครับ What is my reading การอ่านใจคนคืออะไร เราต้องรู้อะไร คุณเฮนริกส์ครับเขาบอกว่าการอ่านใจคนไม่ได้มีความหมายเพียงแค่ว่าอ่านใจไม่ได้มีความหมายเพียงแค่ว่า mind read ครับมันมีความซับซ้อนอยู่ในระดับหนึ่งการอ่านใจคนหมายถึงการอ่านพลังงานรวมไปถึงการแปลสารบางอย่างที่เป็นภาษาหรือไม่ใช่ภาษาถ้าในวิชาภาษาไทยเราก็จะเรียกว่าวัจนภาษากับอวัจนภาษานั่นเองมนุษย์ทุกคนเป็นสิ่งมีชีวิตที่มีความรู้สึกใช่ไหมครับ และความรู้สึกนั้นบางทีเราอาจจะตีความแตกต่างกันไปแต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นแน่ๆก็คือพลังงานมันเกิดครับเมื่อมนุษย์มีระดับการใช้สติปัญญามนุษย์จึงมีความสามารถในการเอาความรู้สึกเหล่านั้นมาแปลเป็นเหตุและผลและสิ่งที่มันสำคัญก็คือเจ้าความรู้สึกเหล่านั้นมันจะก่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงบางอย่างและคุณมองเห็นได้ครับและเดี๋ยวผมจะให้ทุกท่านลองทำด้วยนะครับ เราสามารถสังเกตพลังงานทางจิตใจของผู้อื่นได้ด้วยกระบวนการต่อไปนี้ทั้งความคิดและร่างกายจะเป็นส่วนหนึ่งของเราทั้งสองอย่างส่งผลกระทบกันอยู่ตลอดเวลาและต่อไปนี้จะเป็นเวิร์กช็อปเล็กๆครับทุกท่านไม่ต้องหยิบกระดาษไม่ต้องทำอะไรเลยครับแค่ทำตามสิ่งที่ผมพูดพอผมขออนุญาตให้คุณผู้ฟังถ้าทุกท่านฟังแค่เสียงผมอยากให้คุณลองเปิดวิดีโอดูหน้าผมตอนนี้นะครับ ผมขอให้คุณผู้ฟังทำตามผมตามกระบวนการต่อไปนี้คุณอนุญาตไหมครับขั้นที่1ครับผมขออนุญาตให้คุณผู้ฟังขบกรามตัวเองให้แน่นนะครับแน่นพอประมาณนะครับอย่าแน่นมากเดี๋ยวปวดฟันครับกระบวนการที่2ผมอยากให้คุณผู้ฟังลองขมวดคิ้วของตัวเองหน่อยครับกระบวนการที่3ผมขอให้คุณจ้องจุดใดจุดหนึ่งแล้วโฟกัสเอาไว้จะจ้องหน้าผมหรือจะจ้องภูมิประเทศใดๆก็ได้เลือกมาจุดหนึ่งครับแล้วก็จ้องมันไว้นะครับ กระบวนการต่อไปครับผมขออนุญาตให้คุณกำหมัดของตัวเองให้แน่นที่สุดครับแน่นมากๆราวกับว่าคุณกำลังจะต่อยอะไรสักอย่างและทีนี้ครับค้างอยู่ในสภาวะนั้น10วินาทีครับจับเวลาครับโอเคครับคลายได้เลยครับหายใจเข้าลึกๆครับคลายกล้ามเนื้อใบหน้าของตัวเองคลายมือของตัวเองถ้าให้ผมทายนะครับ
ถ้าเมื่อกี้คุณตั้งใจทำตามกระบวนการที่ผมให้ทำคุณจะรู้สึกว่ามันเหมือนมีพลังงานบางอย่างที่มันคล้ายคลึงกับสิ่งที่เกิดขึ้นตอนช่วงที่คุณโกรธเลย ถูกต้องไหมครับ คุณผู้ฟังคิดว่าเป็นเพราะอะไรครับ ร่างกายกับจิตใจเชื่อมโยงกันอยู่ตลอดเวลาครับ สิ่งนี้มหัศจรรย์มากครับ ถึงแม้บางเรื่องคุณจะรู้อยู่แล้ว ไม่ว่าเราจะคิดอะไรในหัวนะครับ มันจะส่งผลต่อร่างกายในทางใดทางหนึ่งเสมอครับ ไม่เชื่อเหรอครับ ทีนี้ผมขออนุญาตให้คุณผู้ฟังลองนึกถึงรถสีแดงให้ผมหน่อยครับ นึกให้ผมหน่อยครับรถสีแดง ผมขอให้คุณผู้ฟังลองนึกถึงรถสีแดงที่มีเสียงดังๆเป็นท่อดังๆเลย แล้วทีนี้ลองดูในรายละเอียดรถสีแดงคันนั้นหน่อยครับว่าล้อแม็กเป็นสีอะไร ล้อเป็นสีอะไร ทุกท่านเชื่อไหมครับ ในระหว่างที่คุณกำลังนึกถึงรถสีแดง มันมีบางอย่างเกิดการเปลี่ยนผ่านในร่างกายของคุณ และหนึ่งในจุดนั้นผมขอทายว่ามันคือดวงตาของคุณ ดวงตาของคุณอาจจะเกิดการกรอกไปกรอกมา คุณจะรู้ถ้าคุณสังเกตครับ อย่างที่ผมบอกครับ ไม่ว่าเราจะคิดอะไรในหัว มันจะมีการส่งสัญญาณด้วยกายภาพเสมอ ไม่มีข้อยกเว้นสำหรับเรื่องนี้ครับ ไม่ว่าคุณจะฝึกตัวเองมาดีขนาดไหนก็ตาม บางทีถ้าผมโกรธบางครั้งสีหน้าผมออก หรือคุณผู้ฟังหิว ตาของคุณก็จะเริ่มไปจับจ้องอาหาร ถูกต้องไหมครับ ถ้าคุณรีบหรือคุณกำลังหวาดกลัวบางอย่าง บุคลิกของคุณอาจจะดูแปลกไปจากเดิม คุณอาจจะห่อตัว หน้าของคุณอาจจะเสื่องซึม คุณอาจจะทำอะไรช้าลงมากเลย แต่ถ้าคุณเป็นคนมีความกระตือรือร้น คุณรู้สึกว่าคุณมีเป้าหมายบางอย่างที่ต้องการทำให้สำเร็จ เกิดอะไรขึ้นครับ คุณจะเดินเร็วขึ้นกว่าปกติ คุณจะทำอะไรด้วยความกระตือรือร้นมากขึ้น แล้วคนอื่นรับรู้พลังงานนั้นได้ ความคิดกับร่างกายเชื่อมโยงกัน พื้นฐานตัวแรกเลยครับ คุณเฮนริกจึงบอกเอาไว้ว่า เมื่อคุณคิดเรื่องใดเรื่องหนึ่ง สมองจะส่งสัญญาณบางอย่าง มันก็เท่านั้นเอง เอาล่ะครับ เข้าใจแล้วนะครับว่าทำไมเวลาเราเครียดเราถึงห่อตัวทำไมเวลาเราถูกกดดันมือเราถึงเหงื่อออกทำไมเวลาเรากลัวเราจะคิดอะไรไม่ค่อยออกทำไมเวลาเราเหนื่อยสัญชาตญาณดิบของเราจะถูกดึงออกมา เพราะเราต้องการเอาตัวรอดนั่นเอง เราจะมาเข้าเนื้อหาหนังสือเล่มนี้จริงๆแล้วนะครับเฟสที่ 1 How we always reveal our emotions แล้วเวลาที่เราแสดงความรู้สึกของเราออกมา เรามีวิธีการอย่างไรบ้างเขาว่ากันว่าครับ หากเราต้องเรียนรู้การอ่านพลังงานของคน วิธีการที่ง่ายและรวดเร็วที่สุด และอันที่จริงเราทำกันอยู่แล้ว ก็คือการอ่านจากใบหน้าครับ นี่คือการอ่านคนที่เป็นทริคที่พื้นฐานที่สุดถูกต้องไหมครับ อ่านจากใบหน้า ซึ่งในวิชาจิตวิทยาสื่อประสาทหรือ NLP เขาจะเรียกว่า sensory acuity ครับ sensory acuity ครับ มันคือเขาเรียกว่าการแสดงผลลัพธ์เล็กๆน้อยๆผ่านกิริยาท่าทาง และหนึ่งในนั้นก็คือกล้ามเนื้อใบหน้า จริงๆไม่ได้มีแค่ใบหน้านะครับ นิ้วของคุณมือของคุณขาของคุณ มันก็นับเป็นหนึ่งใน sensory acuity ครับ แต่ใบหน้าจริงๆก็บ่งบอกอะไรหลายอย่างมากแล้วครับ เพราะมันมีกล้ามเนื้อหลายมัดมากๆ และเดี๋ยวผมจะส่งรูปภาพไปให้คุณดูและลองทายดูว่าตอนนี้ภาพที่คุณเห็นคนคนนี้กำลังรู้สึกอะไรอยู่ แต่เรามาดูกันแบบนี้ครับ ผมจะมีคำถามหนึ่ง คุณผู้ฟังคิดว่าความรู้สึกมันคืออะไรเหรอครับ ความรู้สึกคืออะไรครับ ฟังดูพูดยากใช่ไหมครับ ความรู้สึกมันคืออะไร บางทีเรายังไม่เคยโดนคำถามแบบนี้ด้วยซ้ำเลยครับ อันนี้เป็นอีกหนึ่งคำถามหนึ่งที่ตอนแรกผมก็ตอบไม่ได้หรอกครับ แต่เรามาลองดูหนึ่งในการจินตนาการแบบนี้กัน นี่คือการทดลองทางความคิดนะครับ ผมขอให้คุณผู้ฟังลองจินตนาการว่าคุณกำลังเดินอยู่บนถนน ยามค่ำคืน รอบข้างมีแต่ความเงียบสงัด ตึกรามบ้านช่องทุกคนดูเหมือนว่าจะเข้านอนกันหมดแล้ว จึงมีแสงไฟเพียงแค่ริมถนนเท่านั้น คุณดูนาฬิกา มันเป็นเวลาประมาณตี 2
คุณก็ค่อยๆเดินไปตามทางนั้นท่ามกลางความมืดกับแสงไฟสลัวๆและในขณะนั้นครับคุณก็กำลังเดินผ่านพุ่มไม้ใหญ่พุ่มหนึ่งที่อยู่ใต้เงามืดพุ่มไม้นั้นมีใบไม้เต็มไปหมดเลยคุณรู้สึกว่ามันดูแปลกๆที่พุ่มไม้พุ่มนี้มาตั้งอยู่ในบริเวณนี้แต่คุณก็ไม่ได้คิดอะไรมากคุณก็เลยตัดสินใจเดินไปจนกระทั่งคุณเดินไปใกล้ๆคุณเห็นว่ามันขยับได้และคุณก็เริ่มได้ยินว่ามันมีเสียงบางอย่างผุดออกมาจากพุ่มไม้นั้นอยู่ดีๆคุณเริ่มรู้สึกขนลุกอะดรีนาลีนของคุณเริ่มหลั่งคุณเริ่มรู้สึกว่าตัวเองไม่ควรอยู่ใกล้พุ่มไม้นั้นโดยไม่รู้สาเหตุและทีนี้คุณเริ่มรู้สึกวิตกกังวลแม้คุณจะไม่รู้ว่าในพุ่มไม้นั้นมันมีอะไรก็ตามเอาละครับจบจินตภาพครับ หากคุณเป็นคนที่ค่อนข้างไวในการนึกภาพต่อเรื่องเล่าคุณอาจจะรู้สึกในสิ่งที่ผมพูดเลยคุณอาจจะวิตกกังวลกับพุ่มไม้กับบรรยากาศมืดๆกับสถานที่ที่ผู้คนเขาไม่อยู่กันแล้วคุณรู้สึกไหมครับคุณรู้สึกไหมครับและทำไมในสถานการณ์นั้นคุณถึงรู้สึกกลัวทั้งที่คุณไม่รู้ด้วยซ้ำว่าในพุ่มไม้นั้นมันมีอะไรทำไมถึงกลัว หลายท่านอาจจะเริ่มตอบมาได้แล้วนะครับความรู้สึกคือกลไกทางธรรมชาติเพื่อการเอาตัวรอดทั้งในระดับปัจเจกบุคคลและในระดับเผ่าพันธุ์ครับอีกรอบนะครับความรู้สึกคือกลไกทางธรรมชาติเพื่อการเอาตัวรอดทั้งในระดับปัจเจกบุคคลและระดับเผ่าพันธุ์ย้อนกลับไปในสถานการณ์ก่อนหน้าครับเรายังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าในพุ่มไม้นั้นมีอะไรแต่เรากลัวไว้ก่อนเพราะ มันอาจจะเป็นเสือมันอาจจะเป็นหมาป่าหรือมันอาจจะเป็นโจรหรืออาจจะเป็นไอตัวตลกในหนังเรื่องไอทีเอาเลื่อยมาไล่ฟันเราก็ได้เราก็ไม่รู้หรอกครับแต่ความรู้สึกหน้าที่ของเขาคืออะไรครับทำให้เรามีชีวิตรอดก็เลยพากลัวไปก่อนเลยอย่าไปอยู่ใกล้พุ่มไม้นั้นมันอาจจะไม่มีอะไรก็ได้แต่อย่าไปอยู่เลยมันน่ากลัวและถ้าเราฟังความรู้สึกนั้นเราก็จะรู้สึกว่าอะดรีนาลีนมันหลั่งเราพร้อมวิ่งเราพร้อมที่จะออกจากบริเวณนั้นแบบเร็วที่สุดเลย นี่คือความรู้สึกครับทุกท่าน ทีนี้เรามาดูประโยคนี้ทั้งในระดับปัจเจกบุคคลและในระดับเผ่าพันธุ์ในระดับปัจเจกบุคคลครับก็คือเราจะต้องมีชีวิตรอดเราจะต้องมีอาหารเราจะต้องมีน้ำเราจะต้องทำยังไงก็ได้ให้ตัวเองอยู่ได้ไม่ว่าจะต้องแลกมาด้วยอะไรก็ตามนี่คือความหมายของการเอาตัวรอดถูกต้องไหมครับและทีนี้ในระดับเผ่าพันธุ์หนึ่งในสิ่งที่เป็นแรงขับเคลื่อนหลักๆของมนุษย์นะครับลองคิดตามผมนะครับคุณผู้ฟังคิดว่าทำไมตลาดเครื่องสำอางถึงขายดีคุณผู้ฟังลองคิดดูหน่อยครับว่าทำไมการศัลยกรรมถึงได้รับความนิยมคุณลองดูเทรนด์ในทุกวันนี้หน่อยครับว่าทำไมเกี่ยวกับความสวยความงามไม่ว่าจะเป็นผู้ชายจะเป็นผู้หญิงเรื่องของการดูแลรูปร่างมันได้รับความนิยมมากๆเลยอะทำไมเหรอครับคุณผู้ฟังเพราะมันมีแรงขับเคลื่อนทางเพศเข้ามาเกี่ยวข้องครับ ทำไมแรงขับเคลื่อนทางเพศมันถึงสำคัญ ก็เพื่อที่จะทำให้มนุษย์สามารถขยายเผ่าพันธุ์และไม่สูญพันธุ์นั่นเอง แล้วการที่เราจะมีแรงขับเคลื่อนที่ดี แล้วอีกฝ่ายจะต้องการเราด้วย เราก็ต้องทำไมครับ เราต้องสวย เราต้องหล่อ เราต้องมีฐานะดี เราจะต้องมีเขาเรียกว่า status quo ที่สูงเพื่อจะดึงดูดคู่ของเรามาให้ได้ มันเป็นแรงขับเคลื่อนทางเพศ ซึ่งผมจะไม่บอกนะครับว่ามันดีหรือไม่ดีผมแค่บอกว่ามันทำให้มนุษย์มีชีวิตรอดก็เท่านั้นเองอันนี้แหละครับคือการเอาตัวรอดเป็นกลไกในระดับเผ่าพันธุ์ความรู้สึกจึงถูกสร้างมาด้วยเหตุนี้ครับอารมณ์ความรู้สึกถึงสามารถถูกแบ่งออกมาได้เป็น7อย่างและทุกท่านลองดูดีๆครับคุณมีความสามารถในการอ่านความรู้สึกเหล่านี้โดยที่คุณยังอธิบายออกมาเป็นคำพูดก่อนไม่ได้ด้วยซ้ำความรู้สึกแรกครับลองดูภาพนี้ครับ สิ่งนี้เรียกว่าเซอร์ไพรส์ครับตกใจเวลาเราตกใจหน้าตาก็จะประมาณนี้แหละครับถ้าจะต้องอธิบายรายละเอียดก็ตาโตม่านตาขยายปากดูอ้าเล็กน้อยใบหน้าดูตึง
อันนี้คือตกใจเซอร์ไพรส์อารมณ์ความรู้สึกตัวที่2ก็คือเศร้าโศกตามภาพครับดูเศร้าใช่ไหมครับดูหมดอะไรตายอยากหากจะต้องมาอธิบายว่ากล้ามเนื้อตัวไหนทำงานมันก็คงจะอธิบายได้ยากถูกต้องไหมครับแต่เรารู้สึกได้เลยว่าเนี่ยแหละหน้าตาของคนเศร้าโศกเพราะคุณอ่านพลังงานไปแล้วอารมณ์ตัวที่3ครับคือความโกรธดูง่ายใช่ไหมครับเวลาคนโกรธขบกรามคิ้วขมวดหน้าดูตึงๆและคุณก็รับพลังงานนั้นมาได้อารมณ์ตัวต่อไปครับความกลัวดูกลัวดูวิตกกังวลดูเครียดต่อไปครับขยะแขยงก็คือเหมือนกำลังรังเกียจอะไรสักอย่างคุณก็อ่านออกอารมณ์ตัวต่อไปครับคือดูถูกดูแคลนดูถูกอีกฝ่ายดูถูกผู้อื่นรู้สึกว่าเขาอยู่ต่ำกว่าเราและอารมณ์ตัวสุดท้ายก็คือสุขครับมีความสุขนี่คืออารมณ์ความรู้สึกที่ถูกแบ่งออกมาทั้ง7ครับแล้วถ้าคุณอ่านสีหน้าคนอ่านพลังงานคนแบบสังเกตดีๆคุณพอจะคาดคะเนได้ว่าเขากำลังรู้สึกอะไรอยู่เพียงแค่ใบหน้าเท่านั้นเองมหัศจรรย์ไหมครับเรารู้ว่าอีกฝ่ายรู้สึกอะไรโดยที่เราอธิบายไม่ได้ด้วยซ้ำว่าอะไรบนใบหน้าเขามันเปลี่ยนไปแต่เรารู้สึกว่าเนี่ยแหละเขาน่าจะอารมณ์แบบนี้นี่ไม่ใช่สิ่งมหัศจรรย์หรอกครับนี่แหละครับคือ emotion จบเฟสที่1ครับเรารู้แล้วว่าความรู้สึกคือกลไกทางธรรมชาติในการเอาตัวรอดทั้งในระดับปัจเจกบุคคลและเผ่าพันธุ์การที่เราอ่านความรู้สึกคนได้เราก็พอจะคาดคะเนพฤติกรรมบางอย่างที่อาจจะเกิดขึ้นต่อจากนั้นได้ทีนี้เรามาดูเฟสที่2ครับ how our thoughts are determined by our sensory impressions ผมอยากจะบอกคุณผู้ฟังว่านี่คือวิชาหนึ่งของ NLP นะครับและหนังสือเล่มนี้ได้นำมาขยายหากคุณผู้ฟังอยากจะเข้าถึงเนื้อหา NLP จริงๆซึ่งผมเองก็มีโอกาสได้เรียนนะครับทุกท่านสามารถดูได้ที่ลิงก์ข้างล่างนะครับหากคุณอยากจะลงมือทำอยากจะรู้ว่า NLP คืออะไรมันคือจิตวิทยาสื่อประสาทนั่นแหละครับพูดง่ายๆก็คือมนุษย์ทุกคนจะมีฟิลเตอร์บางอย่างที่คัดกรองลบหรือบิดเบือนข้อมูลที่เราได้รับ บางคนเห็นเหตุการณ์หนึ่งตีความอย่างหนึ่งบางคนเห็นเหตุการณ์หนึ่งก็ตีความอีกอย่างหนึ่งกระบวนการ NLP นี่ครับคือการทำให้ฟิลเตอร์ของคุณนำพาคุณเป็นคนที่มีความสุขประสบความสำเร็จมากขึ้นจากการเปลี่ยนฟิลเตอร์ของตัวเองหรือพัฒนาฟิลเตอร์ของตัวเองและผมจะเป็นเกียรติมากครับหากผมมีโอกาสได้ทำให้คุณผู้ฟังสามารถเข้าถึงการเปลี่ยนแปลงนี้ได้มันจะเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ในชีวิตมากๆซึ่ง มันต้องลงมือทำครับผมขอแนะนำเป็นงานสัมมนาของทาง Life Furniture แล้วกันนะครับเพราะนี่คือหนึ่งในองค์กรที่ทำได้ดีมากๆเรื่องนี้และแน่นอนครับว่าทางคุณโอมารินก็เป็นอาจารย์ของผมอีกคนหนึ่งเหมือนกันเป็นเกียรติมากครับที่ได้ส่งมอบสิ่งนี้กับทุกท่านเดี๋ยวเราจะวางลิงก์ไว้ข้างล่างนะครับทีนี้เรามาเข้าเนื้อหาครับยังจำได้ไหมครับนอกจากใบหน้าแล้วมันจะยังมีอวัยวะอีกตัวหนึ่งครับที่บ่งบอกกระบวนการคิดรวมไปถึงพฤติกรรมหลักในการเรียนรู้ของคนนั้นได้ผมอยากให้คุณผู้ฟังลองทายให้ผมหน่อยครับว่าอวัยวะไหนที่มันดูซื่อสัตย์มากเลยแล้วบอกทุกอย่างที่เกี่ยวกับเราได้ค่อนข้างเยอะเลยผมจะใบ้นะครับหน้าต่างอะไรที่เป็นหน้าต่างครับดวงตาครับดวงตาเป็นหน้าต่างของหัวใจครับดวงตาในที่นี้คือลูกตาดำๆครับคือถ้าคุณไม่มีลูกตาดำๆก็จบเลยนะครับแต่ผมขอทายว่าคุณมีลูกตาดำๆเนี่ยแหละครับบ่งบอกกระบวนการคิดรวมไปถึงพฤติกรรมหลักในการเรียนรู้ของมนุษย์คนนั้นได้ก่อนอื่นเลยมาเข้าตรงนี้ก่อนครับมนุษย์จะมีการใช้เซนส์อยู่หลักๆ4แบบในแนวทางของ NLP นะครับเซนส์ตัวแรกคือ visualize ครับ visualize คือการคิดเป็นภาพตัวที่2เซนส์ตัวที่2คือ auditory ก็คือการคิดเป็นเสียงตัวที่3คือ kinesthetic การคิดผ่าน
ความรู้สึกหรือการลงมือทำกับตัวที่ 4 คือ neutral การคิดแบบเป็นเหตุเป็นผลด้วยข้อมูลมันคือการคิดวิเคราะห์นั่นเองเซนส์หลักๆของมนุษย์จะมีอยู่4เซนส์ครับคิดเป็นภาพคิดเป็นเสียงคิดด้วยต้องลงมือทำเท่านั้นถึงจะเข้าใจกับบางคนจะต้องมีข้อมูลประกอบถึงจะเอามาวิเคราะห์และจะยอมเข้าใจมีอยู่4อย่างที่นี้ครับการรู้ถึง4เซนส์นี้มันสำคัญอย่างไรแล้วดวงตามันเกี่ยวอะไรสมมติว่าคุณผู้ฟังต้องการที่จะเข้าใจใครสักคนหรือคุณอยากจะโน้มน้าวเขาและคุณรู้ว่าเขาเนี่ยเป็นคนที่ชอบคิดอะไรเป็นภาพวิธีที่ผมจะใช้ก็คือผมจะเล่าเรื่องให้เขาได้คิดภาพเป็นหลักยังจำเรื่องราวที่คุณเดินไปอยู่ในเมืองแล้วก็อยู่ในที่มืดๆแล้วไปเจอพุ่มไม้ได้ไหมครับผมกำลังใช้กระบวนการ VAKN เนี่ยแหละครับกับคุณกำลังอยู่ท่ามกลางถนนแสงไฟสลัวๆคุณคิดภาพไหมครับทีนี้คุณเดินไปที่พุ่มไม้คุณเห็นว่ามันขยับได้คุณได้ยินเสียงของจากพุ่มไม้นั้นและคุณก็รู้สึกขนลุกหรือวิตกกังวลผมกำลังใช้กระบวนการ VAKN กับคุณและคุณก็ค่อยๆวิเคราะห์ว่าหลังพุ่มไม้นั้นมันมีอะไรเห็นไหมครับบางอย่างที่ดูเหมือนจะไม่มีอะไรจริงๆมันมีครับและทีนี้ผมจะใช้กระบวนการนี้เวลาสื่อสารถ้าจำเป็นนะครับหากคุณผู้ฟังเป็นคนที่ชอบคิดด้วยเสียงคุณลองฟังเสียงนี้ดูนะครับคุณลองคิดดูสิครับว่าหากวันหนึ่งคุณประสบความสำเร็จแล้วคุณพ่อคุณแม่มาบอกกับคุณว่าพวกเขาภาคภูมิใจในตัวคุณมากเลยคุณลองคิดถึงเสียงนั้นสิครับมันจะเป็นอย่างไรหรือถ้าคุณเป็นคนตัวเคคุณลองดูสิครับวันที่คุณพ่อคุณแม่แสดงความภาคภูมิใจกับคุณคุณจะรู้สึกขนาดไหนอันนี้คือกระบวนการสื่อสารผ่าน VAKN ครับบางที่ก็จะเป็น VAKAD แต่ผมขอใช้ VAKN นะครับตัว N ก็คือ neutral ไม่ได้เน้นไปทางใดทางหนึ่งและทีนี้ก็ใช่ว่าคนที่เป็นคนคิดด้วยภาพจะคิดด้วยเสียงไม่ได้เลยไม่ใช่ครับเพียงแค่ว่าเราคิดด้วยภาพเป็นหลักเท่านั้นเองเรามีเซนส์หลักที่เราใช้ผมขอไม่เฉลยของตัวเองแล้วกันนะครับและทีนี้ครับกลับมาที่ sensory acuity บนดวงตาของเราคนที่นึกเป็นภาพครับเวลาเขานึกอะไรก็ตามดวงตาของเขาจะเหลือกไปฝั่งบนในขณะคนที่คิดเป็นเสียงดวงตาของเขาจะไปในแนวขวางแนวนี้นะครับคนที่คิดด้วยความรู้สึกจะไปซ้ายล่างของผมแล้วกันส่วนคนที่คิดด้วยการคิดวิเคราะห์จะทิ่มไปอีกทางหนึ่งทิ่มลงตรงนี้ผมขอไม่ลงลึกแล้วกันนะครับแต่ผมอยากให้คุณผู้ฟังเห็นว่าเรามีการแสดงพฤติกรรมหรือการใช้เซนส์หลักๆของเราผ่านดวงตาตลอดเวลาผมอยากให้คุณผู้ฟังลองทำการทดลองนะครับหากคุณอยากรู้ว่าคุณเป็นคนประเภทไหนผมแนะนำให้คุณลองทำควิซใน Google แต่ถ้าคุณอยากจะรู้ว่าคนที่คุณกำลังคุยอยู่เป็นคนประเภทไหนผมอยากให้คุณค้นสติตัวเองแล้วก็จ้องตาเขาไปเลยครับหากคุณพูดอะไรก็ตามแล้วเขาชอบนึกขึ้นข้างบนแสดงว่าเขาชอบนึกเป็นภาพมันมีแนวโน้มว่าเขาจะนึกเป็นภาพจะไม่ได้ 100% นะครับแต่ถ้าเขานึกไปด้านข้างเขาอาจจะชอบนึกเป็นเสียงหรือถ้าทิ่มลงไม่ความรู้สึกก็กำลังวิเคราะห์อยู่ว่าสิ่งที่คุณพูดนั้นเขากำลังชั่งน้ำหนักสังเกตที่ดวงตาครับและอันนี้คือเบสิกในการอ่านพลังงานของมนุษย์นะครับจะมีเพียงอยู่2เฟสหลักๆที่ผมนำมาให้ผ่านหนังสือเล่มนี้ The Art of Reading Minds ซึ่งผมบอกเลยว่าหนังสือเล่มนี้ยังมีอีกหลายส่วนมากที่เราจะรู้สึกว้าวในเรื่องของจิตใจมนุษย์แต่เอาเท่านี้ก่อนครับและผมอยากให้คุณผู้ฟังลองนำไปฝึกดูสังเกตพลังงานของคนสังเกตตาของเขาว่าตาของเขาชอบเหลืองหรือเปล่าวิธีแก้ก็คือเวลาคุณคิดอะไรแล้วถ้าคุณไม่อยากให้เขาอ่านตาคุณก็หลับตาไปเลยครับเขาจะอ่านตาคุณไม่ออกและทั้งหมดนี้ก็คือเนื้อหาของคอนเทนต์นี้ครับและเป็นเกียรติมากครับวันนี้ที่เราได้มาเรียนรู้เรื่องของจิตวิทยาการอ่านใจมนุษย์ด้วยกันหากคุณผู้ฟังมาตรงนี้แล้วอยากเรียนรู้กับพวกเราให้ลึกซึ้งกว่านี้ครับทุกท่านสามารถเรียนรู้ได้ผ่านพรีเมียมคอนเทนต์นะครับผมเชื่อว่าหนังสือเล่มนี้จะเป็นอีกหนึ่งในซีรีส์ที่เราจะมาทำในพรีเมียมคอนเทนต์กันจะพาลงมือทำกันจริงๆเลย
และในวันนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วครับทางผู้ร่วมงาน The Library Learn และตัวผมไลออนยุวสิงห์ขอกล่าวอำลาทุกท่านไปก่อนขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีของทุกท่านครับสวัสดีครับถ้าคุณรักในการพัฒนาตัวเองครับทุกท่านโปรดกด Subscribe ให้ The Library เพื่อเป็นส่วนหนึ่งของ1 ล้านซับด้วยครับได้ไหมครับ